หลังจากที่พระถังซัมจั๋งได้ศิษย์อย่างซุนหงอคงร่วมเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกถึงชมพูทวีปด้วยกันแล้วนะคะก็เดินทางร่วมกันไปเรื่อยๆซุนหงอคงก็ถามนั่นถามนี่กับพระถังซัมจั๋งเรียกว่าก็คุยกันเพลินๆเลยนะคะทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะดีจนกระทั่งเสือร้ายตัวหนึ่งโผล่มาขวางทางพระถังซัมจั๋งเห็นก็ตกใจจนเกือบจะตกจากหลังม้าแต่ซุนหงอคงหรือเฮ่งเจียของเรานี่นะคะยิ้มมุมปากแล้วก็คิดว่าโดนขังมา500 ปีได้ยืดเส้นยืดสายแล้วเว้ยทีนี้พร้อมดึงกระบองออกมาจากรูหูขยายขนาดให้เหมาะมือวิ่งไปใส่เจ้าเสือโคร่งที่พุ่งเข้ามาสู้ยังดุเดือดแป๊บเดียวป้าบเข้าให้ซุนหงอคงก็เอากระบองตีเสือโคร่งสิ้นฤทธิ์ตายไปฝ่ายพระถังซัมจั๋งเห็นซุนหงอคงปราบเสือลงได้อย่างง่ายดายก็โล่งอกกล่าวชมว่าหงอคงเจ้าเก่งมากเลยนะซุนหงอคงเห็นอาจารย์ชมอย่างนั้นก็โม้ต่อเลยว่าต่อให้มีเสืออีก100 ตัวปีศาจอีก1,000 ตัวท่านอาจารย์ก็อย่าได้กังวลเลยแล้วก็เดินทางไปด้วยกันแล้วก็ไปเจอโจรป่าอีก6 คนดักหวังปล้นคราวนี้ซุนหงอคงก็แสยะยิ้มมองอีกปรีเข้าไปสู้กับโจรป่าทันทียังไม่ทันที่พระถังซัมจั๋งจะบอกว่าไม่ต้องทำร้ายพวกเขาถึงตายก็ไม่ทันซะแล้วล่ะค่ะซุนหงอคงฟาดทีเดียววิญญาณออกจากร่างไปหมดพระถังซัมจั๋งก็โกรธมากดุซุนหงอคงไปว่าทำไมต้องตีพวกเขาถึงตายแค่จับตัวส่งทางการก็ได้แล้วนี่นาในเมื่อเจ้าอาสารับใช้พระศาสนาแล้วเหตุใดต้องฆ่าคนด้วยซุนหงอคงก็บอกกับอาจารย์ไปว่าเอ้าท่านอาจารย์ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรานั่นโจรนะปล้นแล้วมันจะไว้ชีวิตเราหรอแล้วทั้งสองก็ยืนเถียงกันอยู่ยกใหญ่เลยค่ะจนพระถังซัมจั๋งพลั้งพูดไปว่าถ้าอย่างนั้นเราคงร่วมทางกันยากแล้วล่ะซุนหงอคงผู้ไม่เคยง้อใครอยู่แล้วจึงเหาะหนีไปดื้อๆเลยพระถังซัมจั๋งได้แต่นั่งรำพึงโทษถอนใจอยู่เพียงผู้เดียวว่าเห็นทีเราจะมีสิทธิ์ไม่ได้เพียงแค่สั่งสอนก็ไม่ฟังซ้ำยังหนีเราไปซะอีกพระถังซัมจั๋งเลยหอบของเดินจูงม้าไปเรื่อยๆผู้เดียวแต่ก็ยังว่าล่ะค่ะภิกษุหนุ่มรูปร่างบอบบางแถมใจดีเกินเดินทางผู้เดียวตามลำพังก็ต้องลำบากมากเป็นธรรมดาแต่พระถังซัมจั๋งก็ไม่ย่อท้อเดินทางไปเรื่อยๆจนไปพบหญิงชราผู้หนึ่งก็ได้สอบถามกันหญิงชราผู้นั้นก็ทราบเรื่องเลยมอบรัตเก้ามงคลวิเศษไว้ให้พร้อมกับสอนคาถากำกับห่วงรัตเก้านั้นด้วยแล้วบอกว่าไม่นานลูกศิษย์ของท่านก็จะกลับมาแล้วหญิงชรานั้นก็คืนร่างกลับเป็นเจ้าแม่กวนอิมแล้วหายวับไปพระถังซัมจั๋งก็ตกใจแล้วก้มลงคำนับทันทีพร้อมหยิบห่วงรัตเก้าขึ้นมามองอย่างครุ่นคิดฝ่ายซุนหงอคงที่เหาะหนีไปนะคะเขาก็ได้ลงไปใต้มหาสมุทรไปนั่งคุยปรับทุกข์กับเจ้าสมุทรตงไห่มาค่ะเจ้าสมุทรตงไห่ก็ถามว่าข้าได้ยินว่าท่านได้เป็นศิษย์ของพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปแล้วทำไมมาที่นี่ได้ล่ะซุนหงอคงที่เซ็งอยู่แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเจ้าสมุทรจึงชี้ไปที่ภาพวาดอันหนึ่งแล้วพูดว่าชี้เทียนต้าเซินภาพนี้ชื่อว่าเก็บรองเท้าใต้สะพาน3 ครั้งมีเรื่องเล่าว่าหวงซือกงนั่งอยู่บนสะพานแล้วทำรองเท้าตกไปใต้สะพาน3 ครั้งจางเหลียงศิษย์ของเขาก็ก้มลงไปเก็บรองเท้าแล้วคุกเข่าสวมให้ถึง3 ครั้งโดยไม่อิดออดใดๆหวงซือกงเห็นความอ่อนน้อมและขยันของเขาจึงสอนหนังสือให้สุดท้ายศิษย์คนนี้ได้ประสบความสำเร็จและกลายเป็นเซียนถ้าหากท่านไม่เชื่อฟังพระถังซัมจั๋งไม่รับฟังใดๆท่านก็ยากที่จะบรรลุอรหันต์ซุนหงอคงที่ได้ฟังก็เหมือนกระแทกใจค่ะระลึกได้ว่าตอนที่ติดอยู่ใต้เขาเจ้าแม่กวนอิมก็เคยมาปรากฏกายบอกว่าถ้าบวชอย่างตั้งใจก็จะสำเร็จจึงรีบอำลาเจ้าสมุทรแล้วกลับไปหาท่านอาจารย์ทันทีซุนหงอคงเมื่อกลับมาหาพระถังซัมจั๋งแล้วก็ได้บอกว่าสำนึกแล้วและกุลีกุจอเปิดย่ามสัมภาระเพื่อจัดเตรียมอาหารให้ท่านอาจารย์แล้วก็เหลือบไปเห็นห่วงรัตเก้าเลยลองเอามาสวมหัวเล่นพระถังซัมจั๋งเห็นดังนั้นจึงลองสวดคาถาที่พระแม่กวนอิมได้สอนไว้ดูปรากฏว่าซุนหงอคงผู้มีอิทธิฤทธิ์มากมายถึงกับลงไปนอนกลิ้งปวดหัวกุมขมับด้วยความเจ็บปวดแต่เมื่อพระถังซัมจั๋งหยุดสวดก็หายปวดเป็นปลิดทิ้งซุนหงอคงก็บ่นว่าท่านอาจารย์นี่จะฆ่าข้าหรอพร้อมจะถอดรัตเก้าออกแต่ถอดเท่าไหร่ก็ถอดไม่ออกพระถังซัมจั๋งจึงกล่าวว่าอาจารย์ได้รัตเก้ามงคลนี้มาจากพระแม่กวนอิมหากเจ้าไม่เชื่อฟังอาจารย์ก็จะท่องคาถาอีกซุนหงอคงก็ได้แต่บ่นกระปอดกระแปดไปแล้วบอกพระถังซัมจั๋งว่าอาจารย์ศิษย์ยอมแล้วอย่าท่องคาถานั้นเลยพระถังซัมจั๋งก็บอกว่าถ้าเจ้าทำตัวดีๆเชื่อฟังอาจารย์ก็จะไม่ท่องหรอกซุนหงอคงก็ได้แต่ถอนใจแล้วบอกท่านอาจารย์ว่านี่ก็สายมากแล้วเราออกเดินทางกันเถิดแล้วทั้งสองก็ออกเดินทางด้วยกันต่อไปเมื่อผ่านเข้าไปในชุมชนหรือหมู่บ้านไหนซุนหงอคง
ก็แวะขออาหารบิณฑบาตสำหรับตนและอาจารย์รวมถึงขอที่พักแรมไปเรื่อยๆในทุกวันจนกระทั่งมาถึงบึงใหญ่แห่งหนึ่งในระหว่างที่ทั้งสองศิษย์อาจารย์เดินผ่านไปนั้นบึงนั้นก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นพระถังซัมจั๋งก็แปลกใจค่ะเลยลงจากหลังม้าไปดูซุนหงอคงเองก็มองไปที่บึงอย่างระแวดระวังทันใดนั้นเองก็มีมังกรขาวท่าทางดุร้ายพุ่งขึ้นมาจากน้ำเมื่อมันมองเห็นพระถังซัมจั๋งก็พุ่งมาหาทันทีระหว่างที่พระถังซัมจั๋งกำลังยืนช็อกอยู่นั่นเองซุนหงอคงเลยรีบวางหีบอาจารย์ขึ้นเมฆเหาะไปได้รอดอย่างหวุดหวิดเมื่อเจ้ามังกรขาวงาบพระถังซัมจั๋งไม่ทันก็เหลือบไปเห็นม้ายืนอยู่จึงคาบม้าแล้วกลืนลงท้องไปในทันทีแล้วก็หนีกลับลงไปยังเมืองใต้น้ำซุนหงอคงเมื่อพาอาจารย์หลบไปที่ปลอดภัยแล้วก็กลับมาตามมังกรขาวนั้นลงไปในน้ำทันทีพอลงไปยังเมืองใต้น้ำซุนหงอคงก็ต่อสู้กับมังกรอย่างดุเดือดสั่นสะเทือนไปทั่วป่าจนเทพารักษ์แถวนั้นเห็นท่าไม่ดีเลยไปเชิญพระแม่กวนอิมมาช่วยเมื่อพระแม่กวนอิมมาปรากฏกายเหนือบึงน้ำจึงเรียกเจ้ามังกรขาวให้ขึ้นมาโดยดีมังกรขาวจึงมาปรากฏร่างเป็นมนุษย์พร้อมทำท่าคารวะเจ้าแม่กวนอิมซุนหงอคงก็ตามขึ้นมาติดและได้เห็นพระแม่กวนอิมก็เข้ามาเฝ้าเจ้ามังกรขาวก็ถามว่าข้าแต่เจ้าแม่กวนอิมข้าคอยผู้ที่จะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกแต่ก็ไม่เห็นมีใครผ่านมาสักทีเจ้าแม่กวนอิมก็ตรัสว่านั่นซุนหงอคงเป็นศิษย์ของพระถังซัมจั๋งผู้ที่จะไปอาราธนาพระไตรปิฎกอย่างไรเล่าซุนหงอคงก็ทูลถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันหรือพระแม่กวนอิมตรัสเล่าว่ามังกรขาวผู้นี้คือองค์ชาย3โอรสของเจ้าสมุทรซีไห่แต่ทำให้ไข่มุกที่อยู่บนยอดวังถูกไฟไหม้จึงถูกคุมตัวไปลงโทษและคุมขังไว้ที่บึงแห่งนี้พระแม่กวนอิมรับปากช่วยให้มังกรขาวพ้นจากทุกนี้แต่มีข้อแลกเปลี่ยนแต่ต้องเป็นสิทธิ์ของผู้ที่เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกมังกรขาวจึงเฝ้ารออยู่ณบึงนี้ซุนหงอคงก็พยักหน้าเข้าใจแล้วก็พูดว่าแหมก็ไม่ถามกันซะก่อนล่ะพระแม่กวนอิมก็ตรัสว่าเจ้าตัวดีเจ้าก็อย่าอวดดีไปซุนหงอคงก็ยิ้มแหะแล้วทูลว่าเจ้าปลาไหลเจ้ามังกรขาวนี่มันกินม้าไปแล้วอาจารย์จะเดินเท้าไปชมพูทวีปไหวหรือพระแม่กวนอิมจึงเสกให้มังกรขาวกลายเป็นม้าขาวแล้วให้ทำหน้าที่ติดตามรับใช้พระถังซัมจั๋งเดินทางไปชมพูทวีปแล้วพระแม่กวนอิมก็เสด็จกลับเขาน้ำไห้ซุนหงอคงจึงจูงม้ามังกรขาวกลับไปและเล่าให้พระถังซัมจั๋งได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดพระถังซัมจั๋งซุนหงอคงและม้ามังกรขาวก็ออกเดินทางต่อไปผ่านฤดูหนาวจนถึงฤดูใบไม้ผลิทำไหนก็ไปขออาศัยนอนตามบ้านผู้ใจบุญมีจิตเอื้อเฟื้อจนล่วงเข้าสู่เขตหมู่บ้านสกุลเการะหว่างนั้นเองก็มีชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินท่าทางรีบร้อนออกมาซุนหงอคงก็รีบถามว่าเจ้าจะรีบไปไหนหรอชายผู้นั้นก็รีบบอกว่าข้ากำลังรีบจะไปหาผู้วิเศษมาปราบปีศาจซุนหงอคงได้ฟังก็หูผึ่งเลยล่ะค่ะถามว่าปีศาจหรอค่ะชีเทียนต้าเซินผู้เชี่ยวชาญในการปราบปีศาจที่สุดไหนลองพาข้าไปสิชายหนุ่มผู้นั้นก็คือเด็กรับใช้ที่นายจ้างให้ไปหาผู้วิเศษเมื่อพาซุนหงอคงและพระถังซัมจั๋งเข้ามาในบ้านสกุลเกานายท่านสกุลเกาก็พูดทันทีว่าน้อยข้าให้เจ้าไปหาคนมาปราบปีศาจไปพาปีศาจอะไรเข้ามาอีกเนี่ยพระถังซัมจั๋งจึงรีบจริงพูดก่อนซุนหงอคงจะโมโหว่าช้าก่อนท่านเขาผู้นี้แม้จะไม่เหมือนมนุษย์อย่างท่านอย่างอาตมาแต่เขาก็ไม่ใช่ปีศาจหากแต่ทุกวันนี้ถือศีลกินเจและตอนนี้กำลังเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกับอาตมานายท่านสกุลเกาได้ฟังก็ละอายใจจึงเล่าเรื่องให้ทั้งสองฟังอย่างละเอียดว่าเมื่อก่อนในบ้านสกุลของเราก็มีความสุขดีข้ามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งจนเมื่อ3 ปีที่ผ่านมามีชายหนุ่มคนหนึ่งแซ่ตือก็มาขอลูกสาวของข้าไปเป็นภรรยาข้าเห็นว่าก็ท่าทางดีเลยยกลูกสาวให้แต่หลังจากนั้นนับวันเขาก็ยิ่งแปลกประหลาดร่างกายเขาก็เปลี่ยนไปพุงยื่นคางยื่นจมูกโตเหมือนหมูเข้าไปทุกวันแถมยังกินจุอีกกินจนบ้านข้าจากร่ำรวยเหลือใช้อยู่ดีๆก็เริ่มขัดสนเวลาไปไหนมาไหนเจ้านั้นก็แผลงฤทธิ์ไม่หยุดจนชาวบ้านเดือดร้อนวุ่นวายข้าให้คนไปตามหมอผีมาปราบก็ไม่เห็นมีใครจัดการได้สักคนซุนหงอคงได้ฟังก็รำพึงว่าปีศาจหมูหรือถ้างั้นลองพาข้าไปดูหน้าเจ้าปีศาจนั่นหน่อยสินายท่านสกุลเกาก็เลยเดินนำพาซุนหงอคงไปยังเรือนหลังเล็กบ้านที่ลูกสาวอยู่เมื่อนายท่านสกุลเกาเดินนำไปลูกสาวที่เห็นหน้าพ่อก็ร้องไห้โฮทันทีซุนหงอคงเลยถามว่าแล้วเจ้าปีศาจหมูล่ะสาวน้อยผู้นั้นเลยบอกไปว่าเขาไปข้างนอก
ยังไม่กลับมาข้าอยากหนีไปกลัวเขาก็ไปตามกลับมาอีกซุนหงอคงก็มองอย่างเวทนาแล้วบอกให้สองพ่อลูกหลบไปก่อนแล้วซุนหงอคงก็แปลงร่างเป็นสาวน้อยบุตรเต๋าในท่านตระกูลเก่ารออยู่ในห้องนั้นเองฝ่ายเจ้าปีศาจหมูพอกลับมาก็ตรงดิ่งเข้ามาหาเมียรักทันทีแต่สาวน้อยร่างจำแรงสวนไปทันทีหนึ่งหมัดหน้าเบี้ยวไปเลยฝ่ายปีศาจที่เมาหมัดก็ถามไปว่าที่รักนี่เจ้าโกรธเคืองอะไรพี่ซุนหงอคงก็แปลงร่างกับร่างเดิมทันทีแล้วบอกไปว่าเจ้าปีศาจหมูมีข้าฉีเทียนต้าเซินผู้ยิ่งใหญ่จะมาปราบเจ้าน้อยแน่มาหลอกลูกสาวชาวบ้านเขาอยู่ได้ปีศาจหมูที่พอได้ยินชื่อของซุนหงอคงมาบ้างก็ส่างเมาหมัดทันทีแล้วเตรียมจะเหาะหนีไปซุนหงอคงพยายามจะคว้าคอเสื้อไว้แต่ก็ไม่ทันก็เหาะตามไปจนถึงถ้ำแห่งหนึ่งซุนหงอคงก็เลยตะโกนว่าเฮ้ยเจ้าปีศาจหมูข้าขี้เกียจเล่นไล่จับกับเจ้าแล้วเจ้าเป็นใครมาจากไหนแล้วจะเอายังไงรีบบอกมาปีศาจหมูก็เลยอธิบายไปว่าเดี๋ยวคืองี้จริงๆแล้วข้าก็ไม่ใช่ปีศาจหมูหรอกเมื่อก่อนข้าเป็นแม่ทัพบนสวรรค์เชียวนะมีหน้าที่ดูแลลำน้ำทีหอจนมาวันหนึ่งที่บนสวรรค์มีงานเลี้ยงลูกท้อนี่แหละข้าหลงรักนางฟ้าอยู่คนหนึ่งแล้วก็ไปสารภาพรักแล้วเผลอไปล่วงเกินนางเข้าหน่อยเง็กเซียนฮ่องเต้เลยสาปให้ข้าไปเกิดในคันสุกรข้าก็เลยไม่หล่อเหมือนเดิมหน้าเป็นหมูแบบนี้นี่แหละซุนหงอคงได้ฟังก็ขำเอ้าเจ้าไปชีคอจนได้เรื่องแบบนี้นี่เองปีศาจหมูได้ฟังก็แบบยามข้าเหรอคว้าคราดก้าวซี่พุ่งเข้าใส่ซุนหงอคงทันทีสู้กันไปสักพักปีศาจหมูก็คิดได้ว่าไอ้เจ้าริงนี่มันฤทธิ์มากขนาดเคยไปอาละวาดสวรรค์ได้ข้าก็ไม่น่าไปเปิดมันเลยหนีก่อนดีกว่าซุนหงอคงเห็นเจ้าปีศาจหมูจะหนีอีกแล้วเลยคว้าคอเสื้อไว้ทันแล้วพูดว่าจะหนีอีกแล้วเหรอเจ้านี่ทำให้ข้าเหนื่อยจริงๆเสียเวลาที่ข้าต้องคุ้มครองอาจารย์ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกอีกเนี่ยเจ้าปีศาจหมูได้ฟังก็พูดว่าเจ้าจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเหรองั้นท่านพระถังซัมจั๋งก็มาด้วยสิโอ้ยรอตั้งนานทำไมเจ้าไม่บอกข้าล่ะเจ้าแม่กวนอิมให้ข้ารออยู่ที่นี่เพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกด้วยกันเนี่ยซุนหงอคงได้ฟังก็ถามว่าจริงปะเนี่ยสาบานสิปีศาจหมูเลยสาบานให้ฟังว่าถ้าพูดไม่จริงขอให้เทพทั้งหลายสับข้าเป็น100 ท่อนได้เลยซุนหงอคงเลยพาปีศาจหมูไปหาพระถังซัมจั๋งฝ่ายพระถังซัมจั๋งเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเลยรับปีศาจหมูให้ร่วมเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกด้วยกันแล้วตั้งชื่อให้ใหม่ว่าตือโป้ยก่ายค่ะคณะนี้ก็ได้สมาชิกเพิ่มเข้ามาเดินทางไปด้วยกันซุนหงอคงสิทธิ์พี่ใหญ่เดินนำทางตือโป้ยก่ายน้องรองทำหน้าที่หาบสัมภาระเดินตามแต่สิทธิ์พี่ใหญ่กับน้องรองนี่ก็ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ค่ะคอยพูดขาดคอยทะเลาะกันทำให้พระถังซัมจั๋งต้องพูดเตือนอยู่บ่อยๆแต่ทั้งหมดก็เดินทางร่วมกันต่อไปเดินทางกันมาช่วงหนึ่งจนล่วงเข้าสู่ฤดูฝนบรรยากาศในป่าก็ชุ่มฉ่ำเดินทางกันไปเรื่อยๆก็เจอว่ามีแม่น้ำใหญ่ขวางอยู่ในขณะที่ทั้งคณะก็ยืนคุยกันว่าจะยังไงกันดีก็มีปีศาจพรายน้ำโผล่พรวดขึ้นมาซุนหงอคงก็ตะโกนบอกให้ตือโป้ยก่ายสกัดไว้ทันทีแล้วตนเองก็คอยระวังคุ้มกันอาจารย์นำไปอยู่ยังที่ปลอดภัยฝ่ายตือโป้ยก่ายก็สู้กับปีศาจพรายน้ำอย่างอุตลุดแต่ก็ไม่ทันใจซุนหงอคงที่กลับมาดูสถานการณ์แล้วคิดว่าไอหมูนี่ชักช้านักต้องถึงมือข้าอีกสินะจึงพุ่งตัวเข้าไปช่วยสู้กับปีศาจพรายน้ำจนปีศาจพรายน้ำหนีลงไปยังถ้ำใต้บาดาลของตนเองพอเห็นดังนั้นตือโป้ยก่ายก็บ่นว่าสิทธิ์พี่ใหญ่จะเข้ามาวุ่นวายทำไมเนี่ยข้าจะจับมันได้แล้วเชียวซุนหงอคงก็บอกว่าไอ้เจ้าหมูขี้โม้สู้อยู่นานข้าไม่เห็นเจ้าจะทำอะไรมันได้ลงไปล่อมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตือโป้ยก่ายก็ฮึดฮัดขัดใจก็ร่ายหมุนพุ่งตัวลงไปยังถ้ำของปีศาจพรายน้ำพอได้เจอกันก็ไล่ต้อนปีศาจพรายน้ำขึ้นมาคราวนี้ซุนหงอคงไม่พลาดกำลังจะฟาดปีศาจพรายน้ำด้วยกระบองคู่ใจแต่ปีศาจพรายน้ำก็รีบตะโกนบอกว่าช้าก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆไว้ชีวิตข้าเถอะข้าต้องอยู่เพื่อเฝ้ารอไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเพื่อให้พ้นทุกข์จะได้ไม่ต้องมาเฝ้าบึงน้ำนี้ไปชั่วกับซุนหงอคงก็ชะงักและถามว่าจะว่าอะไรนะจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเหรอปีศาจพรายน้ำก็รีบเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าจริงๆแล้วตนเองเคยเป็นเทพอยู่บนสวรรค์ทำหน้าที่เปิดม่านแต่เผลอไปทำโคมหลิวหลีของเจ้าแม่ซีหวังหมู่แตกจึงถูกลงโทษและเนรเทศมาเป็นปีศาจกินคนณแม่น้ำหลิวซาเหอแห่งนี้แต่ไม่นานมานี้เจ้าแม่กวนอิมมาปรากฏกายบอกว่าให้รอร่วมเดินทางไปกับคณะผู้อัญเชิญพระไตรปิฎกถ้าทำสำเร็จก็จะพ้นทุกข์ได้ปลดปล่อยตือโป้ยก่ายก็รีบพูดว่า
โกหกเอาตัวรอดแบบนี้เลยหรือใครจะเชื่อเจ้าซุนหงอคงก็สวนมาเลยค่ะพี่เจ้าหลักยังโดนลงโทษมาเป็นปีศาจหมูเลยยังจะไปว่าเขาอีกแต่เพื่อความแน่ใจซุนหงอคงก็เลยถามปีศาจพรายน้ำอีกทีว่าที่เจ้าเล่าเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหมปีศาจพรายน้ำบอกว่าจริงสิถ้าไม่เชื่อก็ลองให้เจ้าปีศาจหมูนี่ไปทูลถามเจ้าแม่กวนอิมก็ได้ซุนหงอคงก็เลยใช้ตือโป้ยก่ายไปตือโป้ยก่ายก็บ่นและเหาะไประหว่างนี้ซุนหงอคงเลยบอกปีศาจพรายน้ำว่าข้าและไอ้เจ้าหมูตัวเมื่อกี้เป็นศิษย์ของพระถังซัมจั๋งที่ทำหน้าที่เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกพวกข้าทำหน้าที่คุ้มครองอาจารย์ให้เดินทางไปอย่างราบรื่นนี่แหละปีศาจพรายน้ำได้ฟังก็ดีใจบอกว่านี่แหละข้าขอเดินทางไปกับพวกท่านด้วยก็พอดีกับที่ตือโป้ยก่ายเหาะกลับมาบอกซุนหงอคงว่าที่เจ้าปีศาจนี่พูดน่ะเรื่องจริงนะสิทธิ์พี่ใหญ่ทั้งซุนหงอคงกับตือโป้ยก่ายก็เลยพาปีศาจพรายน้ำกลับไปหาอาจารย์แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังพระถังซัมจั๋งจึงตั้งชื่อใหม่ให้ว่าซัวเจ๋งแล้วซัวเจ๋งก็กลายเป็นศิษย์น้องสามไปแล้วทั้งหมดก็เริ่มออกเดินทางไปด้วยกันต่อเอาละค่ะพระถังซัมจั๋งได้เหล่าสานุศิษย์ทั้ง3รวมถึงม้ามังกรขาวแล้วก็ได้เวลาเดินทางผจญภัยเต็มรูปแบบแล้วล่ะค่ะตอนต่อไปเหล่าคณะอัญเชิญพระไตรปิฎกนี้จะต้องเผชิญกับด่านอะไรที่ท้าทายจิตใจเป็นอย่างแรกรอติดตามรับชมกันนะคะ